ทองเรือที่จากสปป.ลาวว่าชนะชัยเมืองปากสันแขวงบริคำไซสปป.ลาวครับอยู่ล่องน้ำแดงฝั่งนี้ส่วนเรือนี้ตังทอนแก้ววัสดุตังทอนแก้ววัสดุเรือที่จากบ้านชัยบัวทองตำบลอำเภอจากจังหวัดสกลนครคู่นี้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปแต่ดูตาสายตาเรือทั้งคู่ยังดูไม่ออกฟังไม่ได้เรือทั้งคู่ยังเสมอกันอยู่ดูที่ว่าตังทอนแก้ววัสดุจะดีพ้นไก่ทองทหารกองจากสปป.ลาวที่หมดไม่หมดแต่ดูตาสายตาไก่ทองสับปี้ขึ้นมาแล้วสุดท้ายน่าจะอยู่ที่ประมาณ280 เมตรเอาเลยไก่ทองจะหมดหรือไม่หมดไก่ทองเริ่มเปลี่ยนขึ้นมาดูตัวตังทองแก้ววัสดุจะหมดหรือไม่เอาเลยไล่นี่สูสีเลยโอ้กันสิว่าจะหนีพ้นไม่พ้นหมดไม่หมดระหว่างไก่ทองกับตังทองไก่ทองเอาแล้วครับยังไม่รู้ใครอยู่ใครไปตังทองไก่ทองต้องบอกว่าสนุกจริงๆคู่นี้นะคะด้วยจังหวะลงพายที่เร็วกว่าของทีมไกรทองจากประเทศลาวค่ะคว้าถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและนี่คือจังหวะเข้าเส้นชัยขอยืมไม้บรรทัดคุณธีรเดชหน่อยนะคะต้องเอาไปวัดกันหน่อยค่ะเราวัดที่เส้นสีดำตรงกลางนี่แหละค่ะคุณผู้ชมแหมแรงดีนะคะตีพายเอาแรงขึ้นในช่วงโค้งสุดท้ายเฉือนชนะได้สำเร็จค่ะผมเห็นอย่างสนามที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการแข่งซ้ำด้วยเหมือนกันแต่ดูรอบนี้เนี่ยคุณแข่งซ้ำตื่นเต้นกว่าครั้งที่ผ่านมาด้วยใช่ค่ะคุณวรวิสาค่ะคุณผู้ชมที่ยืนติดขอบสนามเมื่อวานนี้ลุกขึ้นยืนเลยนะคะดิฉันถึงขนาดหยิบยาดมมาดมไม่ไหวจริงๆค่ะบีบหัวใจนะคะนี่เป็นสนามการแข่งขันแม่น้ำโขงที่บึงกาฬนี่ตื่นเต้นจนไม่ได้นอนเลยหรือเปล่าเนี่ยดูตาแบบว่าชุ่มฉ่ำนะฮะแหมก็ถือว่าเดินทางด้วยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าคู่เมื่อวานนี้ที่ได้ชมภาพกันเนี่ยค่ะเป็นสนามที่เทศบาลหอคำจังหวัดบึงกาฬสัปดาห์หน้าก็สนุกเหมือนกันเป็นการแข่งขันเรือยาวริมน้ำโขงไปกันที่บึงกาฬค่ะแต่ว่าไปเจอกันที่สนามเทศบาลบึงกาฬนะคะก็ไปเจอคุณได้ด้วยนะคะใช่ค่ะแล้วก็ไปให้กำลังใจกับทัพนักกีฬากันนะคะต้องยอมรับนะคะคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาไทยทั้งในระดับภูมิภาคแล้วก็ระดับชาติเองในเวลาที่เขาไปแข่งขันได้เหรียญรางวัลสร้างความภาคภูมิใจเราก็ดีใจไปกับเขาด้วยแต่พอเวลาผ่านพ้นไปต้องยอมรับว่ามีนักกีฬาจำนวนไม่น้อยที่อาจจะถูกลืมไปบ้างมีอดีตนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทยตอนนี้กำลังประสบปัญหากับภาวะจิตตกจากการแข่งขันนะคะและนั่นส่งผลให้สุขภาพต้องเผชิญกับโรคประจำตัวหลายโรคด้วยกันก็วอนขอความช่วยเหลือมาค่ะนางสาวเกษรชูบานอายุ 36 ปีเป็นอดีตนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทยและแชมป์ยกน้ำหนักมหาวิทยาลัยโลกปี 2546 รวมทั้งเป็น